สวัสดีครับแฟนๆนิยายเสียงทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและมนต์ดำกันอีกครั้งหลังจากที่ทิวพระหนุ่มทูตสืบทอดสายเลือดจากจอมขมังเวทและจ้อยกุมารทองผู้แสนน่ารักจอมอิทธิฤทธิ์ได้ร่วมมือกันเด็ดหัวข้างผีจ่าฝูงและขับไล่ฝูงหมาผีแห่งป่าทับสมิงจนราบคาบการเดินทางเพื่อมุ่งหน้าสู่อาสมของพ่อครูแก้วก็ดำเนินต่อไปท่ามกลางความมืดมิดของดงดิบและในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทางเบื้องหน้าของทิวคือลานดินกว้างที่ถูกถางจนเตี่ยนโล่งใจกลางลานมีเรือนไม้ทรงไทยโบราณหลังเล็กตั้งตระหง่านอยู่กลิ่นว่านยาและกลิ่นธูปหอมกรุ่นลอยอวนไปทั่วบริเวณบรรยากาศรอบๆอาสมแห่งนี้ช่างแตกต่างจากป่าทับสมิงที่เขาเพิ่งผ่านมาอย่างลิบลับมันทั้งสงบร่มเย็นและแฝงไปด้วยมนต์ขลังที่มองไม่เห็นบนแคร่ไม้ไผ่หน้าเรือนปรากฏร่างของชายชราผู้หนึ่งนุ่งขาวห่มขาวผิวหนังเหี่ยวย่นตามกาลเวลาที่ล่วงเลยมานับร้อยปีทว่าแผ่นหลังของท่านกลับตั้งตรงสง่างามและดวงตาที่ลืมขึ้นมองมาที่ทิวนั้นกลับสว่างวาบดุดันและทรงพลังยิ่งกว่าพระหนุ่มวัยชกันเสียอีกปู่จ๋าจ้อยพาพี่จ๋ามาส่งแล้วจ้าปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนเลยนะจ๊ะทิวไม่รอช้าเขารีบวางปืนลูกซองและสัมภาระลงคลานเข่าเข้าไปใกล้แคร่ไม้ไผ่แล้วก้มลงกราบแทบเท้าชายชราด้วยความเคารพอย่างสูงสุดกระผมทิวหลานชายของปู่ทองมากราบฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อครูครับพ่อครูแก้วพยักหน้าช้าๆรอยเยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าข้ารอเองมานานแล้วไอ้หลานชายหน้าตาหน่วยก้านมึงนี่ถอดแบบไอ้ท้องสมัยหนุ่มๆมาไม่มีผิดเพี้ยนลุกขึ้นเถอะเดินทางมาเหนื่อยไปพักผ่อนเสียก่อนไอ้จ้อยเองพาพี่เข้าไปที่กระท่อมท้ายลานจัดแจงที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยตกเย็นค่อยมาหาข้าได้เลยจ้ะปู่มาทางนี้เลยพี่จ๋าจ้อยกวาดอยากย่ายไว้รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้ารับรองหลับสบายยันเช้าจ้อยทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีกระตือรือร้นพาพรานหนุ่มไปจัดแจงที่พักทิวได้อาบน้ำชำระล้างคราบเลือดและเหงื่อใครจนรู้สึกสดชื่นขึ้นมามากเมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าความมืดเข้าปกคลุมอาสมของพ่อครูแก้วก็สว่างไสวด้วยแสงตะเกียงน้ำมันยางบนเรือนไม้พ่อครูแก้วเรียกทิวเข้ามานั่งตรงหน้าท่านหยิบกระดานฉนวนขึ้นมาขีดเขียนอักขระและตัวเลขเพื่อตรวจดูดวงชะตาของพรานหนุ่มเอ็งเกิดในฤกษ์เสา5ปีขานดวงชะตากล้าแข็งเป็นดวงของพรานเพชรฆาตโดยแท้มิน่าล่ะไอ้เขี้ยวเสือไฟของไอ้ทองถึงได้ยอมรับเอ็งเป็นเจ้านายคนใหม่แต่อาถรรพ์ของเขี้ยวเสือไฟนี้มันแรงนักถ้าเอ็งคุมมันไม่ได้มันจะกลืนกินจิตวิญญาณของเอ็งเสียเองการที่เอ็งมาที่นี่พ่อครูพูดยังไม่ทันจบจ้อยลอยพรวดพลาดเข้ามาหน้าตาตื่นตระหนกปู่จ๋าแย่แล้วจ้าพ่อครูขมวดคิ้ววางกระดานฉนวนลงโวยวายอะไรไอ้จ้อยเสียกิริยากุมารเทพหมดมีเรื่องอันใดหรือเจ้าจ้อยละล่ำละลักชี้มือไปทางทิศของป่าทับสมิงไอ้พวกตัวเหม็นจะปู่ไอ้พวกหมาผีฝูงใหญ่มันไม่ได้หนีไปไหนไกลแต่มันกำลังไปรุมล้อมก่อกวนขบวนของชาวป่าที่หลงทางเข้ามาในเขตป่าของเราจะปู่จ๋าตอนนี้พวกชาวป่ากำลังแย่แล้วจ้าพ่อครูสะบดเสียงดังแววตาดุดันวาโรธปัดโถไอ้พวกเดรัจฉานผีสิงพวกนี้ปราบยังไงก็ไม่หมดไปจากป่าเสียทีพอจ่าฝูงมันตายตัวอื่นก็ขึ้นมาแทนที่ไม่รู้จักหลาบจำพอครูหันควับมามองหน้าทิวในตาของปรมาจารย์เฒ่าเปล่งประกายคมปราบราวกับว่าจะมองทะลุเข้าไปในจิตใจของพรานหนุ่มพอครูพูดน้ำเสียงเฉียบขาดไอ้ทิวเองจงหยิบอาวุธของเองขึ้นมานี่คือบททดสอบแรกของเองในฐานะศิษย์ของข้าจงไปช่วยเหลือคนพวกนั้นให้รอดพ้นจากคมเขี้ยวของพวกสัตว์นรกไอ้จ้อยเองนำทางพี่เข้าไปเดี๋ยวนี้เร่งมือเข้าก่อนที่จะมีใครต้องสังเวยชีวิตประสานมือรับคำแววตาเด็ดเดี่ยวขอรับพ่อครูไปกันเถอะจ้อยทิวคว้าปืนลูกซองและมีดหมอไม้งิ้วดำวิ่งทะยานออกในความมืดโดยมีแสงสีทองเรืองรองของกุมารจ้อยลอยนำไปอย่างรวดเร็วโดยวิชาตัวเบาและสัญชาตญาณพรานทิวเคลื่อนที่ฝ่าดงดิบได้คล่องแคล่วไม่นานนัก
หูของเขาก็แว่วเสียงกรีดร้องของผู้หญิงและเสียงผู้ชายตะโกนโวกเวกผสมปนเปกับเสียงเห่ากันโชคและเสียงขู่คำรามของฝูงหมาผีเบื้องหน้าของทิวคือขบวนของชาวป่าและพ่อค้าของป่าประมาณ 7-8 คนพวกเขากำลังยืนเบียดกันเป็นวงกลมมือสันทะบือถือคบเพลิงและมีดพระแกว่งไปมาป้องกันตัวเองจากฝูงหมาผีรูปร่างผอมโซนับ10 ตัวที่กำลังวิ่งวนปากก็แสยะยิ้มโชว์เขี้ยวสีเหลืองสกปรกรอจังหวะที่คบเพลิงดับลงเพื่อกระโจนเข้าขย้ำหมาผีตัวหนึ่งหมดความอดทนมันกระโจนพรวดเข้าไปใส่หลังของผู้หญิงในวงล้อมหมอบลงเถอะทิวตะโกนลั่นป่าทิวยกปืนยิงโดยไม่ต้องเล็งกระสุนอาคมพุ่งเจาะกะโหลกของหมาผีตัวนั้นกลางอากาศร่างของมันกระเด็นตกพื้นสลายกลายเป็นควันดำทันทีทุกสายตาหันควับมามองที่ต้นเสียงปรากฏร่างของพรานหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาดุดันประทับปืนลูกซองควันกรุ่นยืนจังก้าอยู่หลังพุ่มไม้พร้อมกับกุมารทองร่างเรืองแสงที่ลอยอยู่เคียงข้างพวกเองนี่มันวอนหาที่ตายจริงๆไม่เข็ดใช่ไหมฮะฝูงหมาผีเห็นทิวและจอยก็จำได้ทันทีว่านี่คือคนที่เพิ่งสังหารจ่าฝูงของพวกมันชะงักด้วยความหวาดกลัวทิวไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือเขาสวดบริกรรมคาถาเสียงดังลั่นป่าพร้อมกับดึงมีดหมอไม้งิ้วดำออกจากฝักแสงสว่างจ้าจากอักขระบนใบมีดสาดส่องไปทั่วบริเวณโหมพญาเสือสมิงกูจะกินมึงให้สิ้นเลือดเนื้อของมึงกูจะเอามาเป็นเครื่องเส้นถอยไปไอ้พวกสัมภเวสีอำนาจจากเขี้ยวเสือไฟและมนต์คาถาของทิวทำให้พวกหมาผีเห็นภาพหลอนของพญาเสือยักษ์กำลังอ้าปากกว้างขู่คำรามพวกมันขวัญกระเจิงหดหางวิ่งหนีหายเข้าป่าลึกไปในพริบตาทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและควันสีดำที่ค่อยๆจางหายไปชาวป่าที่ตกอยู่ในอาการขวัญเสียค่อยๆทรุดตัวลงนั่งกับพื้นด้วยความโล่งอกชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำผู้เป็นหัวหน้าขบวนรีบเดินเข้ามาหาทิวพร้อมกับยกมือไหว้ท่วมหัวขอบพระคุณท่านพรานมากขอรับหากไม่ได้ท่านกับกุมารน้อยท่านนี้พวกข้าคงกลายเป็นผีเฝ้าป่าทับสมิงไปแล้วแน่ๆทิวยิ้มรับพร้อมลดปืนลงไม่เป็นไรครับนะป่าแถวนี้มันแรงพวกน้าเข้ามาทำไมในยามวิกาลแบบนี้ล่ะครับหัวหน้าขบวนถอนหายใจยาวหน้าตาหมองคล้ำพวกข้าเป็นพวกค้าหาของป่าจากหมู่บ้านตีนเขาตั้งใจจะรีบข้ามป่าเพื่อไปส่งของแต่ดันหลงทิศเดินวนไปวนมาจนฟ้ามืดแล้วจู่ๆเข็มทิศก็หมุนติ้วหมอกก็ลงจัดจนมาเจอกับไอ้พวกหมาผีนี่แหละขอรับท่านพรานผู้มีพระคุณหัวหน้าขบวนคุกเข่าลงตรงหน้าทิวแววตาเต็มไปด้วยความว้าวอนป่านี้มันมีอาถรรพ์พรางตาพวกข้าหาทางออกไม่เจอแน่ๆข้าขอร้องล่ะครับท่านพรานช่วยเป็นคนนำทางคุ้มกันพวกข้าให้พ้นจากเขตป่าอาถรรพ์นี้ทีพอพ้นเขตป่าแล้วพวกข้าจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยขอรับทิวมองหน้าชาวป่าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสลับกับหันไปมองจ้อยที่พยักหน้าหงึกเชิงสนับสนุนพรานหนุ่มสูดลมหายใจลึกเขาเพิ่งจะมาถึงอาสมยังไม่ได้เริ่มเรียนวิชากับพ่อครูแก้วเลยด้วยซ้ำแต่สัญชาตญาณของการเป็นพรานและการเป็นผู้ปกป้องที่สืบทอดมาจากปู่ทองทำให้เขาไม่อาจปฏิเสธคำขอร้องนี้ได้ทิวพยักหน้าด้วยแววตามุ่งมั่นได้ครับนะคืนนี้พวกน้าพักที่นี่ก่อนจัดเวรยามให้ดีให้จอยช่วยคุมอยู่รอบๆด้วยพรุ่งนี้รุ่งสางผมจะนำทางพวกน้าฝ่าป่าทับสมิงนี้ออกไปเองแสงทองของเช้าวันใหม่สาดส่องลอดหมู่ไม้ลงมาขับไล่ความมืดมิดและอาถรรพ์ของป่าทับสมิงทิวนำหน้าขบวนคนหาของป่าอย่างระมัดระวังมือประทับปืนลูกซองเตรียมพร้อมเสมอโดยมีเจ้าจ้อยกุมารน้อยร่างเรืองแสงลอยแวบไปทางซ้ายทีทางขวาทีคอยเป็นหูเป็นตาและคุ้นกันอยู่รอบนอกตลอดทางใครจะไปนึกว่าภาพเด็กน้อยผมแกละนุ่งจงกระเบนแดนกระโดดไปมาตามยอดไม้จะเป็นกุมารทองร่างทิพย์ที่มีฤทธิ์เดชพลิกแผ่นดินได้การเดินทางราบรื่นจนกระทั่งดวงอาทิตย์เริ่มโด่งขบวนคนหาของป่าก็หลุดพ้นจากเขตแดนของป่าทับสมิงอย่างปลอดภัยบรรยากาศรอบนอกป่ากลับมาเป็นปกติไม่มีกลิ่นสาบสางหรือความหนาวเย็นเยือกอีกต่อไปหัวหน้าคนเดินทางกลุ่มคณะเก็บของป่ายกมือไหว้ท่วมหัวน้ำเสียงตื้นตัน
บุญคุณครั้งนี้พวกข้าจะไม่มีวันลืมเลยนะพ่อพรานทิวขอบน้ำใจท่านมากจริงๆที่มาส่งพวกข้าจนพ้นเขตป่าอาถรรพ์ขอให้ท่านและกุมารน้อยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเถิดทิวยิ้มรับและพยักหน้าเดินทางกันดีๆแล้วนะทีหลังก็อย่าเผลอเข้ามาในเขตป่านี้ตอนกลางคืนอีกโชคดีครับทิวยืนส่งขบวนชาวป่าจนลับสายตาเมื่อหมดภาระหน้าที่พรานหนุ่มก็หันกลับมาพยักหน้าให้เจ้าจ้อยเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องเดินทางกลับไปที่อาสมของพ่อครูแก้วเสียทีแต่ว่าในจังหวะที่ทิวกำลังจะก้าวเท้าหันหลังกลับนั่นเองมีเสียงปืนลูกซองปริศนาแผดก้องสนั่นป่าจนฝูงนกบินแตกรังพรึบพรับลูกตะกัวพุ่งแหวกอากาศเฉียดหูของทิวไปเพียงแค่คืบเดียวกระแทกเข้ากับต้นไม้ใหญ่ด้านข้างจนเปลือกไม้กระจุยทิวและจ้อยหันขวับกลับไปตามสัญชาตญาณพรานหนุ่มยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่าพร้อมเหนี่ยวไกทันทีเบื้องหน้าของเขาหลังพุ่งไม้ห่างออกไปไม่ไกลปรากฏร่างของชายแก่รูปร่างผอมเกร็งใบหน้าเหี่ยวย่นเต็มไปด้วยความเครียดแค้นแววตาแดงก่ำราวกับคนเสียสติในมือของแกถือปืนลูกซองยาวที่ยังมีควันลอยกรุ่นออกจากปากกระบอกทิวเบิกตากว้างอุทานด้วยความตกใจลุงสนนี่ลุงตามผมมาถึงที่นี่เลยเหรอเท่าสนเสยะยิ้มเหี้ยมกัดฟันกรอดกูนี่แหละไอ้ทิวเหมือนทำลายชีวิตลูกกูตั้งใจจะมาแก้แค้นให้ลูกชายกูดักรอมึงมาตลอดกูจ้างคนไปตามเก็บมึงแต่พวกมันเสือกเงียบหายไม่กลับมาสักคนกูก็เดาได้แล้วว่าพวกมันคงเสร็จมึงไปหมดแล้ววันนี้กูเลยต้องมาลงมือส่งมึงลงนรกด้วยตัวกูเองเท่าสนตะขอกลั่นป่าด้วยความแค้นที่สุมอกแกไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนว่าทิวจะเป็นพรานมีฝีมือแค่ไหนมือเหี่ยวย่นกระชากลูกเลื่อนบรรจุกระสุนนัดใหม่แล้วยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งตรงไปที่กลางอกของทิวกบกรามแน่นนิ้วแตะอยู่ที่ไกปืนเขาไม่อยากฆ่าคนแก่ที่ถูกความแค้นครอบงำแต่ในสถานการณ์เป็นตายเท่ากันแบบนี้ทว่าในเสี้ยววินาทีที่เท่าสนกำลังจะเหนี่ยวไกจู่ๆก็มีความรู้สึกเย็นเยียบประดุจน้ำแข็งแตะลงบนหัวไหล่ของเท่าสนจากทางด้านหลังสะกิดเท่าสนชะงักกึกความโกรธแค้นเมื่อสักครู่มาลายหายไปสัญชาตญาณบอกแกให้หันขวับกลับไปมองและภาพที่แกเห็นอยู่ห่างไปไม่ถึงคืบทำเอาตาเท่าถึงกับช็อกตาตั้งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่กุมารน้อยผมแกละแสนน่ารักแต่เป็นผีตายโหงร่างเน่าเฟะเนื้อตัวหลุดลุ่ยทรงกลิ่นเหม็นสางจนชวนอ้วกมีเลือดสีดำคล้ำไหลทะลักออกจากปากที่ฉีกกว้างถึงใบหูจ้อยในร่างผีเน่าเฟะมึงจะยิงใครฮะไอ้เท่าว่าเท่าสนหน้าซีดเผลือดเป็นไก่ต้มขาสั่นพับทิ้งปืนในมือลงพื้นเสียงดังแกรกผีหลอกกูโว้ยช่วยกูด้วยเท่าสนสติแตกกระเจิงแกสับตีนแตกวิ่งหนีป่าราบไม่คิดชีวิตสะดุดรากไม้ล้มลุกคลุกคลานก็ไม่สนแหกปากร้องลั่นป่าวิ่งเตลิดกลับทิศทางเดิมมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านไปอย่างไม่เหลียวหลังทางด้านของทิวที่ยืนเตรียมพร้อมลั่นไกอยู่เมื่อเห็นร่างเน่าเฟะของจ้อยก็ถึงกับสะดุ้งโหยงผงะถอยหลังไปก้าวหนึ่งแม้จะรู้ว่าเป็นฤทธิเดชของกุมารทองแต่เล่นแปลงร่างซะสมจริงขนาดนี้พรานหนุ่มก็อดเสียวสันหลังไม่ได้เมื่อเท่าสนวิ่งหนีเตลิดไปจนลับสายตาแล้วร่างเน่าเฟะอย่างสยดสยองนั้นก็ค่อยๆมีแสงสีทองห่อหุ้มหดตัวลงกลับกลายเป็นเจ้าจ้อยกุมารน้อยผมแกละนุ่งโจงกระเบนแดงยืนหัวเราะเอิกอาร์กเอามือกุมท้องอยู่บนขอนไม้จ้อยหัวเราะร่วนชี้มือไปทางที่เท่าสนวิ่งหนีพี่จ๋าดูสิตาแก่คนนั้นวิ่งฉี่ราดกางเกงเลย
โอ้ยจ้อยหัวเราะจนปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ยทิวมองหน้ากุมารทองจอมสนแล้วมองไปที่ปืนลูกซองของเท่าสนที่ตกอยู่บนพื้นพรานหนุ่มสายหน้ายิ้มก่อนจะหลุดหัวเราะลั่นออกมาอย่างอดไม่ได้ ทิวหัวเราะร่วนเดินเข้าไปลูบหัวจ้อยเอ็งนี่มันแสบจริงๆเลยไอ้จ้อยเล่นเอาข้าตกใจไปด้วยเลยนะเว้ยเอาเถอะแบบนี้ก็ดีละไม่ต้องมีใครตายไม่ต้องสร้างเวรสร้างกรรมกันเพิ่มปะกลับอาสมพ่อครูแก้วกันได้แล้วทิวเตะปืนของเท่าสนทิ้งเข้าพุ่มไม้เพื่อไม่ให้แกกลับมาใช้ก่อเรื่องได้อีกก่อนที่1 คนกับ1 กุมารทองจะเดินเคียงคู่กันมุ่งหน้าสู่อาสมของพ่อครูแก้วด้วยรอยยิ้มการเดินทางกลับครั้งนี้ราบรื่นปลอดภัยและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแต่การร่ำเรียนวิชาอาคมกับปรมาจารย์พรานเร้นลับอย่างพ่อครูแก้วเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นบททดสอบต่อไปของทิวจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนอาถรรพ์ป่าดงดิบจะส่งอะไรมาท้าทายพวกเขาอีกบ้างติดตามความมันกันต่อได้ในนิยายเสียงพรานล่าพรานในนิยายเสียงตอนหน้านะครับมื้อนี้ลุงสว่างขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Game Eat Go Channel ของเฮานำเด้อนอนหลับฝันดีสวัสดีครับ